จีน้อยนักเกษตรมาแล้วค่ะคลิปนี้จะมาให้สาระความรู้เรื่อง4ปัจจัยในปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้มาฟังกันนะคะว่าปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้มีปัจจัย4อะไรที่สำคัญและขาดไม่ได้มาฟังกันเลยค่ะสมัยเรียนเราเคยเรียนกันใช่ไหมคะว่าในมนุษย์จะต้องมีปัจจัย4ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ซึ่งนั่นก็คืออาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคเพราะถ้าว่าหากขาดตัวใดตัวหนึ่งไปแล้วเราก็จะอยู่ไม่ได้กันทีเดียวในการทำปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้ก็เช่นเดียวกันมีปัจจัยที่สำคัญที่กองปุ๋ยจะขาดไม่ได้ในการทำปุ๋ยหมักเพื่อเปลี่ยนสภาพเศษพืชให้อยู่ในรูปฮิวมัสที่อุดมไปด้วยอินทรีย์วัตถุธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองจุลธาตุก็จะประกอบไปด้วยปัจจัย4ที่สำคัญดังต่อไปนี้ 1. จุลินทรีย์ 2. ออกซิเจน 3. ความชื้น 4. อาหารของจุลินทรีย์คือคาร์บอนและไนโตรเจนปัจจัยที่สำคัญอย่างแรกก็คือจุลินทรีย์จะขอแบ่งออกเป็น2กลุ่มเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจค่ะกลุ่มแรกจุลินทรีย์แบบใช้ออกซิเจนที่เราใช้ในการหมักปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้จุลินทรีย์ชนิดนี้กลุ่มนี้จะมีความสามารถในการย่อยสลายได้รวดเร็วและไม่ก่อให้เกิดกลิ่นกลุ่มที่2จุลินทรีย์ที่ไม่ใช้ออกซิเจนซึ่งจุลินทรีย์กลุ่มนี้มักจะมาใช้ในการทำปุ๋ยน้ำชีวภาพต่างๆซึ่งมักจะมีกลิ่นมีแก๊สไข่เน่าจุลินทรีย์ที่ใช้ในกองปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้จะมาจากมูลสัตว์ทุกชนิดสามารถหาได้ง่ายจะเป็นมูลสดหรือมูลแห้งก็ได้จุลินทรีย์กลุ่มนี้ชอบความร้อนสูงมันไม่ตายค่ะเพราะว่าอุณหภูมิในกองปุ๋ยจะสูงถึง70 หรือ 80 องศาเซลเซียสก็ตามปัจจัยที่2ออกซิเจนก็คืออากาศที่ไหลเวียนผ่านถ่ายเทในกองปุ๋ยที่เราไม่ต้องลงทุนซื้อนะคะเป็นปัจจัยที่ขาดไม่ได้เช่นกันออกซิเจนจะถูกใช้ในกระบวนการย่อยสลายการทำปุ๋ยหมักทั่วๆไปจึงต้องมีการพลิกกรองไงคะเพื่อที่จะเติมออกซิเจนให้กับจุลินทรีย์สำหรับการทำปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกรองสูตรวิศวกรรมแม่โจ้อาจารย์ลุงสอนเอาไว้ว่าให้เราทำกองปุ๋ยสูงที่ 1.5 เมตรเพื่อให้เก็บความร้อนที่จุลินทรีย์คายความร้อนคายพลังงานออกมาค่ะและเมื่ออากาศร้อนนี้ลอยตัวขึ้นไปจากกองปุ๋ยมันก็จะดูดเอาอากาศเย็นจากภายนอกให้ไหลเข้าไปในแทนที่ในกองปุ๋ยก็จะเกิดการหมุนเวียนของอากาศจุลินทรีย์ในกองปุ๋ยก็จะได้รับออกซิเจนโดยทั่วกันโดยที่ไม่ต้องพลิกกรองซึ่งแนวนี้เป็นหลักการของวิศวกรรมค่ะเรียกกันว่าการพาความร้อนและถ้าเราทำกองปุ๋ยแบบสูตรวิศวกรรมแม่โจ้เป็นกองสามเหลี่ยมเราก็จะแน่ใจได้ว่าจะไม่มีจุดอับของอากาศหรือที่เรียกว่าเดดโซนออกซิเจนก็จะกระจายไปทั่วกองตลอดเวลา24ชั่วโมงเลยนะคะดังนั้นปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้จึงมีข้อห้ามคือห้ามเหยียบกองให้แน่นห้ามกดอัดให้แน่นจนอากาศถ่ายเทไม่ได้และห้ามนำผ้าใบมาคลุมที่กองปุ๋ยหรือทำในถังที่อากาศถ่ายเทไม่ได้อันนี้เห็นไหมคะเวลาสอนอาจารย์ลุงก็จะย้ำนักย้ำหนาค่ะปัจจัยที่3ความชื้นก็จะมาจากน้ำที่เราต้องคอยดูแลรดน้ำทั้งภายในและภายนอกให้กองปุ๋ยไงคะจะทำให้กองปุ๋ยมีความชื้นพอเหมาะตลอดเวลา60วันที่เราหมักปุ๋ยถ้าหากเราไม่ดูแลน้ำในกองปุ๋ยอย่างประณีตแล้วล่ะก็การย่อยสลายในกองปุ๋ยก็จะช้าลงหรือหยุดชะงักไม่ย่อยสลายเลยซึ่งการดูแลน้ำ3ขั้นตอนในกองปุ๋ยอย่างประณีตรอติดตามในคลิปต่อไปนะคะปัจจัยที่4สารอาหารของจุลินทรีย์ซึ่งนั่นก็คือคาร์บอนและไนโตรเจนค่ะคาร์บอนเราจะหาได้จาก
เศษพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นใบสดก็ดีใบแห้งก็ดีนะคะและไนโตรเจนก็จะมีอยู่ในมูลสัตว์เช่นกันไม่ว่าจะเป็นมูลสัตว์อะไรก็ตามก็จะมีไนโตรเจนสัดส่วนสารอาหารที่จุลินทรีย์ชอบก็คือคาร์บอนหารด้วยไนโตรเจนควรจะต้องเท่ากับ20หรือ25ดังนั้นจึงเป็นที่มาของสัดส่วนระหว่างคาร์บอนต่อไนโตรเจนหรือใบไม้ต่อมูลสัตว์ออกมาดังนี้ค่ะใบไม้3ส่วนต่อมูลสัตว์1ส่วนหญ้าฟางข้าวโพด4ส่วนต่อมูลสัตว์1ส่วนต้นกล้วยหั่นหรือผักตบชวา6ส่วนต่อมูลสัตว์1ส่วนซึ่งเป็นสัดส่วนด้วยการตวงด้วยภาชนะเช่นเข่งถังกระป๋องกะละมังเราจะไม่ใช้การชั่งน้ำหนักนะคะในการทำปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้จึงขาดปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งไปไม่ได้เพราะถ้าขาดไปไม่ครบทั้ง4ปัจจัยแล้วกระบวนการย่อยสลายปุ๋ยหมักมันก็จะไม่ครบและไม่สามารถผลิตปุ๋ยที่มีคุณภาพได้ค่ะดังนั้นผู้ที่จะทำปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้จึงควรศึกษาให้เข้าใจว่าปัจจัยทั้ง4ของกองปุ๋ยมีอะไรสัดส่วนอย่างไรก็จะทำให้เข้าใจในกระบวนการผลิตปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้หากมีคำถามข้อสงสัยสามารถฝากคำถามไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะแล้วจีน้อยจะมาตอบให้ค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องจีน้อยแนะเกษตรนะคะจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ทางการเกษตรค่ะอ้อแล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งติ๊งติ๊งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมีสาระทางการเกษตรนำมาโหลดเสนอให้ทุกวันค่ะสวัสดีค่ะ